เช้าวันที่30นะครับตื่นกันแต่เช้ามาเล่นน้ำทะเล30 มีนา60นะพี่นายก็ตื่นกี่โมงโลกวันนี้6 โมงครับ6 โมงแม่หญิงกับโยก็ลังเลครับจะเอาไงดีในที่ระยองครับอมรพันธ์สวยมากครับช่วงนี้อากาศถือว่ายังมีความสวยงามแล้วก็มีธรรมชาติที่ยังไม่ช้ำมากครับเอาแล้วครับเล่นแล้วครับเล่นน้ำแล้วครับคลื่นแรงมากครับวันนี้คลื่นก็บอกให้เราสู้นะครับเราก็ต้องสู้นะครับโดดเลยธรรมชาตินะครับนี่ก็กัดเดินทางกลับแล้วครับโยก็จะไม่ตื่นก็ตื่นไปเล่นเลยล่ะลูกคุณอ่ะเล่นกันแล้วนะไปแล้วโยไปแล้ว